การที่ให้ชาวบ้านเติบโตมีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็งสามารถที่จะดำรงอาชีพในการปลูกผักอินทรีย์ปลูกสมุนไพรอินทรีย์ได้ก็จะทำให้ดินน้ำไม่ถูกทำลายแล้วก็เป็นโมเดลที่ให้คนอื่นได้เห็นว่าอินทรีย์มันเป็นไปได้คือเราทำงานภาคชุมชนเราจะคุยกันแบบเป็นพาร์ตหนึ่งเขาไม่ใช่ลูกไล่เขาเป็นสิ่งที่เท่าเทียมเป็นพาร์ตหนึ่งของกลไกในการขับเคลื่อนต้องกำหนดราคาร่วมกันว่าราคาไหนที่เขาอยู่ได้ต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ถึงจะยากก็ต้องทำเพราะมันคือความยั่งยืนแล้วก็ความยั่งยืนทางระบบนิเวศก็ทำให้เกิดความหลากหลายชีวภาพเนี่ยฟื้นกลับมาภูมิปัญญาก็ได้รับการรื้อฟื้นชาวบ้านก็มีความมั่นคงเรื่องอาหารต้องให้เกษตรอินทรีย์เติบโตต้องหาตลาดต้องหาช่องทางให้เลี้ยงชีพได้ทุนทางเศรษฐกิจจะไปหมุนช่วยทุนทางสังคมแล้วก็ต้องรักษาแม่น้ำรักษาป่ามีกลไกที่จะทำให้ป่ายั่งยืนแม่น้ำยั่งยืนเพื่อว่าเกษตรอินทรีย์จะยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้ชาวบ้านเติบโตมีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็งสามารถที่จะดำรงอาชีพในการปลูกผักอินทรีย์ปลูกสมุนไพรอินทรีย์ได้ก็จะทำให้ดินน้ำไม่ถูกทำลายแล้วก็เป็นโมเดลที่ให้คนอื่นได้เห็นว่าอินทรีย์มันเป็นไปได้แล้วก็ทางเราเองก็พยายามเรียกร้องให้ภาครัฐที่ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีทางการเกษตรเนี่ยเช่นการราดยาฆ่าหญ้าโดยไม่ใช้คนตัดหญ้านี่อันตรายมาก เราทำงานหลายอย่างเนาะอันที่หนึ่งก็คือต้องเก็บพันธุ์เก็บความรู้แล้วนำไปสู่การปฏิบัติการ ตอนนี้เราทำพัฒระธรรมรักษ์นิเวศโคกหนองนาเพื่อความมั่นคงด้านอาหารและยานะคะอันนี้ก็คือแปลงมาจากโคกหนองนานะคะซึ่งเป็นแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเก็บพันธุ์ไว้ทุกระบบนิเวศจะเก็บผักที่กินได้ทั้งประเทศมาไว้ที่นี่นี่ก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็มีแหล่งพันธุ์ที่จะgenerate จะกระจายไปยังให้กับสังคมในอนาคตนะคะอย่างน้อยก็มีที่หนึ่งที่ผักหญ้าต่างๆไม่ถูกทำลายมีน้ำที่บำบัดแล้วของโรงพยาบาลที่ปล่อยทิ้งมาหล่อเลี้ยงให้ระบบนิเวศนั้นไม่แห้งตอนนี้ดินที่แห้งผากระบบเกษตรที่รุนแรงสารเคมีในทางเกษตรเนี่ยทำลายพืชพันธุ์ต่างๆไปมากมายแต่ที่เนี่ยจะเป็นโอเอซิสของผักกินได้ต้นไม้กินได้ทุกอย่างนะคะ เราเห็นถึงเป้าหมายของทางรัฐบาลที่จะทำเกษตร BCG จากฐานความหลากหลายในชีวภาพ เราเห็นไซพาร์คซึ่งอยู่ในกรุงไม่มีต้นไม้ให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ยจะมีที่หนึ่งไหมที่จับคนมาเจอกับต้นไม้แล้วก็ทำยาด้วยกันเรียนรู้ด้วยกันสร้างประสบการณ์ด้วยกันก็คือภูมิภูเบศรเอาภูมิความรู้ของอภัยภูเบศรนี่แหละ ไปทำให้คนเนี่ยพึ่งตนเองด้านยาพึ่งตัวเองด้านอาหารจะดูแลตัวเองในบ้านจะเอาไปสร้างเศรษฐกิจในอนาคตก็ได้จะเป็นคล้ายๆเทรนนิงเซ็นเตอร์ที่เข้าถึงได้ไม่แพงมีน้องแผนไทยดูแลอันนี้ก็อยู่ในส่วนของราชการอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะต้องส่งต่อประสบการณ์ให้คนรุ่นหลัง แล้วอย่างก็คือว่าต้องกินใช้เป็นกินใช้เป็นก็คือบ้านเล่าเรื่องเนี่ยเด็กๆลองกินน้ำบัวบกมันจะยี่เอ๊ะน้ำบัวบกทำให้สวยๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องราวมี story ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีประสบการณ์ในการกินสมุนไพรไม่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้จักอันนี้ก็ไม่เคยกินจะทำไงที่จะอยู่กับคนรุ่นใหม่นะคะ สุดท้ายเนี่ยพี่ว่าคนเราเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ตอนนี้คนจะตระหนักแล้วเพราะว่า PM 2.5คุณก็หนีไม่ได้ละอัตราการป่วยเป็นโรคมะเร็งที่เป็นสาเหตุของการตายก็อันดับ1กับอันดับ2แข่งกันอยู่พี่เชื่อว่าสังคมจะกลับมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นณวันนั้นเนี่ยก็หวังว่ามันไม่สายเกินไปณวันนั้นเนี่ยยังมีพันธุ์ผักหญ้าที่นี่รอที่จะคืนกลับแล้วก็พี่ก็หวังว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมวิสาหกิจทางสังคมเนี่ยเป็นแนวคิดที่อาจจะดูเหมือนมาจากตะวันตกแต่จริงๆก็มีภาคปฏิบัติอยู่ในสังคมไทยอยู่แล้วอาจจะไม่ได้เรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมอย่างอภัยภูเบศรก็เป็นวิสาหกิจด้วยสังคมโดยชาติกำเนิดก่อนที่จะมีคำว่า SE Social Enterprise มาเสียอีกนะคะคือ SE ก็มาจากเนื้อในที่เรามีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งที่เรามองเห็นโดยใช้เอ่อธุรกิจเข้ามาเพื่อทำให้เกิดความยั่งยืน อย่างเช่นเฮ้ยขยะมันล้นโลกเราไปทำอะไรที่แปรรูปจากขยะสร้างมูลค่าเพิ่มจากขยะลดปริมาณขยะ
อันนี้ก็เป็น SE เพราะมีวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกถ้าหากว่าธุรกิจเหล่านี้เติบโตเนี่ยปัญหาสังคมก็จะแก้โดยปริยายโดยรัฐไม่ต้องลงทุนเราไม่เคยทำ SE แต่ว่าเนื้อในของเราคือ SE คือเรามีความมุ่งมั่นว่าเราไม่อยากให้ภูมิปัญญาเนี่ยมันหายไปเรามุ่งมั่นว่ามันต้องเป็นเกษตรอินทรีย์เรามุ่งมั่นว่าเราจะ Fair Trade ให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกรถ้าเกิดธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตสังคมก็จะมีความเป็นธรรมมากขึ้นสิ่งแวดล้อมก็ได้รับการดูแลมากขึ้นภูมิปัญญาก็จะได้รับการเก็บรักษามากขึ้น